สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเครื่องบินบังคับทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนที่คลิกเข้ามาชมคลิปผมด้วยนะครับวันนี้จะพามาชมฮอ 3D นะครับก็เป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุแบบสตันท์นะครับวันนี้ขอนำเสนอลีลาการบินฮอ 3D ขั้นเทพจากโปรลอตเต้นะครับวันนี้เดินทางมาจากนนทบุรีเลยก็ขอบคุณที่มาเยี่ยมสนามบินเครื่องบินเล็กม่าโป่งของเราด้วยนะครับนานๆจะได้เห็นฮอ 3D บินโหดๆสักครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เลยเอาความโหดมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันครับยังไงเดี๋ยวมาดูการบินฮอ 3D ขั้นเทพจากโปรลอตเต้กันครับไปชมกันเลยครับจะบอกว่าวันนี้มีโปรมาหาด้วยนะครับชื่อพี่ลอตเต้นะครับคนนี้นะครับมากับพี่นิดนะครับเล่นอยู่สนามไหนพี่สนามเดิมจากเซ็นทรัลลาดาพิเศษเฮ้ยลาดามาจากเซ็นทรัลลาดาพิเศษนะใช่ที่นนทบุรีมาไกลอยู่ครับพี่นิดเจอเขาได้ยังไงเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับอีกคนนึงแนะนำมาพอดีแกว่าที่แถวนี้มาแนะนำเรื่องประสบการณ์แต่ส่วนมากจะเป็นสอนมากกว่าพี่นิดสอนเขาอะนะเขาสอนพี่ครับพี่เนี่ยการดีสุดก็เขานี่แหละพอซ่า450อ๋อผลงานน้องเต้เซ็นให้วันนี้เลยสดเลยอาการดีเรียบร้อยแล้วขอบคุณน้องเต้มากยังไงเดี๋ยววันนี้มาดูลีลาการบินของพี่ลอตเต้กันครับไปชมกันเลยครับนี่ครับอันนี้คือใครครับหน้าม้าอันนี้คือพี่นิดนะครับนิด RC นะครับต้องเรียกอะไรนะสมบูรณ์ RC ใช่ไหมนี่สมบูรณ์ RC นะครับขายแพงทุกอย่างเฮ้ยไม่ใช่ขายดูทุกอย่างครับผมมีทุกอย่างเดี๋ยวไปดูฮอ 3D กันครับ
โอเคนะครับก็ได้เห็นลีลาการบินฮอ 3D ไปแล้วนะครับสำหรับโปรลอตเต้นะครับบินได้โหดมากๆนะครับขนาดตอนลงเนี่ยยังบินลงจอดอย่างโหดเลยนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณโปรลอตเต้หรือว่าพี่ลอตเต้ด้วยนะครับที่มาเยี่ยมชมสนามบินเครื่องบินเล็กม่าโป่งนะครับแล้วก็ขอบคุณที่มาบินฮอ 3D มันๆโหดๆให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ชมกันด้วยนะครับยังไงก็ถ้ามีโอกาสหวังว่าคงได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งที่นี่นะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอให้พี่เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับยังไงก็ฝากรักษาสุขภาพด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับลืมบอกว่าถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ